ก็เดี๋ยวให้ดูเบื้องต้นนะครับผมนะเสร็จแล้วนะครับกับ 450 Pro FB นะครับก็เป็นการเซตแล้วก็แก้เรื่องหางนะครับที่มันสายมันโบกนะครับมาอันนึงนะลูกนะเดี๋ยวโอเคยัง1 2ยังเบอร์โอเคถ่ายยังลูกค่ะค่ะโอเคเห็นรีโมทไหมลูกเห็นค่ะเห็นแต่มันดเออดำใช่ไหมเห็นฮอด้วยไหมำเห็นค่ะเออ